Men in Blank สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Men in Blank รายการที่จะอุดช่องว่างในหัวของผู้ชายไม่ถึงให้ผมพูดเหรอโอเค4-3-2สวัสดีครับขอต้อนรับด้วย5-4-3-2สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Men in Blank รายการที่จะอุดช่องว่างในหัวของผู้ชายและทำให้พวกเราชายหญิงเข้าใจกันมากขึ้นครับขอจะถูกและนี่ก็คือพิธีกรปั้นของผมเองนะครับที่ผมเห็นแววในตัวเขานะครับมีความเป็นคุณวิทยวัฒน์ในตัวเขาคุณปัญญาอยู่ในตัวเขาความสามารถตาดีมันไม่ค่อยคมวะ นั่นแหละก็จะมาเป็นพิธีกร Men in Blank อีกคนหนึ่งนะครับแต่ทำให้ดีที่สุดครับเอ้ยมุ่งมั่นคือผมไม่ค่อยเข้าใจแบบความคิดของผู้หญิงเท่าไหร่เลยแบบอยากรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะทัศนคติของพวกเขาเป็นยังไงบ้างอยากจะรู้จริงๆใครๆก็บอกว่าจีบสาวสมัยเนี้ยมันง่ายแค่มีโซเชียลก็คอนเนคกันได้แล้วใครจะไปรู้ว่าจริงๆมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะเรื่องราววันนี้ถือเป็นวิทยาทานสำหรับหนุ่มๆจีบสาวผ่านโซเชียลวิธีไหนถึงจะได้ผลที่สุดจดจำและนำไปใช้ไม่เชื่อสาวๆแล้วจะเชื่อใครล่ะจริงไหมจ๊ะสมมติเราชอบผู้หญิงคนหนึ่งในโซเชียลพี่หม่ำทำไงไปไลค์ก่อนไลค์แต่ยังไม่ follow นะไลค์รัวๆไหมไลค์4-5 รูปไม่รัวรัวแล้วสเต็ปต่อไปเขาก็จะมาไลค์เรากลับเองแล้วก็จบละคือออกเคลมว่าเราไลค์เขาไปอ่ะส่วนใหญ่ผู้หญิงจะไลค์เรากลับอยู่แล้วตอนแรกอันนี้ผมพูดถึงแบบเพื่อนอีกคนหนึ่งก็พูดอยู่ตัวเองเมื่อกี้แล้วไงต่อมีเพื่อนที่รู้จักก็จะให้เขาแนะนำแต่ถ้าเกิดว่าแบบไม่รู้จักเลยอย่างเงี้ยก็จำเป็นก็ต้องทักไปเองทักครับไม่ก็อาจจะมีแบบสมมุติว่าเป็นแบบสตอรี่อย่างเงี้ยเขาทำอะไรเราก็แบบอาจจะแบบไปแบบให้ความคิดเห็นเขาอย่างเงี้ยกับสตอรี่ที่เขาลงสตอรี่ส่วนใหญ่เป็นสตอรี่แล้วโอกาสสำเร็จของส่วนตัวมีไหมสถิติส่วนตัวก็คือตอนนี้ยังเป็นศูนย์นะเพราะว่ายังไม่แฟนไม่แต่หมายถึงว่าเขาตอบกลับเหรอถ้าเกิดตอบกลับก็มีนะเกิน50ไหมเกินครึ่งไหมเกินคือจริงๆอ่ะคือมันก็จะมีเวของผู้ชายหลายๆคนในแบบตัวเองเทคนิคต่างๆพี่หม่ำก็จะเป็นเทคนิคนึงผมก็จะเป็นอีกทางนึงหรือบางทีเทคนิคนี้อาจจะเหมาะกับผู้หญิงคนนี้แต่ไม่เหมาะกับผู้หญิงคนหนึ่งก็ได้ในความคิดเราซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาถามสาวๆให้กับเขาเลยคำตอบโดยตรงจากเขาว่าแบบไหนที่ฮิตที่สุดใช่แบบไหนที่สำหรับตัวเขาที่พิชิตใจเขาได้ที่สุดดีกว่าน้องผักไผ่สาววัยซนสวยซ่าทันสมัยไม่รู้ว่าหนุ่มๆเนี่ยต้องลุยแบบไหนถึงจะสามารถพิชิตใจเขาไปเป็นเพื่อนคุยของเธอได้เนาะแฟนเขาไม่ว่าเอานะทำไมเปลี่ยนไปอะคะทำไมพี่ต้นเปลี่ยนไปอะคะคนละเทปที่เคยเจอเยอะสุดก็จะเป็นไลค์รัวๆครับตั้งแต่โพสต์ล่าสุดย้อนไปยังเกือบโพสต์แรกอะไรอย่างเงี้ยคือรัวทุกรูปรัวนั้นเลยใช่ไหมเดี๋ยวนั้นเลยคือเป็นวิต่อกันเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราก็รู้แล้วแหละว่าเขาคงอยากให้เราแบบเข้าไปดูอะไรของเขานิดหน่อยหรือเปล่าแบบอยากให้เราสนใจอะไรแบบเนี้ยเคยมีอันนี้ไหม beep_s เฟียร่าผู้ผ่านการถูกจีบมาตั้งแต่ยุคก่อนโซเชียลมาฟังกันว่าสไตล์ไหนถึงจะเป็นวิธีที่ใช่สำหรับสาวเท่คนนี้ต้องมีบัตรจีบหรือเปล่าวะคือเราไม่รู้ดิคือส่วนใหญ่ที่เจออะจู่โจมเลยบอกเลยอะไรเงี้ยชอบเล็กเมสเซจมาเลยชอบนะนั่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ถ้าแบบไม่รู้จักอ๋อนี่ก็เป็นคนโง่อย่างเงี้ยคือไม่รู้เครู้จักคือเป็นแบบคนที่ทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยอะไรทั้งพี่ต้นแบบพี่ต้นแบบสำหรับน้องมะปรางผู้ยืนอยู่ท่ามกลางสปอตไลท์ด้วยอาชีพการงานไม่รู้ว่าการที่เป็นคนดังเนี่ยมันสามารถหยุดหนุ่มไทยใจถึงไม่ให้แอบ DM ไปหยอดเธอกุ๊กกิ๊กได้หรือเปล่านะคิดว่าไม่น่ามันต้องมีมั้งแหละไม่อยากรู้ไปทำอะไรด้วยเนี่ยไม่อันนี้คือถามให้ผู้ชายทุกคนนะครับเผื่อไว้คือไม่ได้ต้องการอย่างนี้เองคือจะบอกว่าอะไรรู้ป่ะตอนแรกที่เห็นคำถามเนี้ยคือไม่ได้คิดเรื่องนี้เลยอะเฮ้ยรายการแบบมีสาระว่ะไม่จะถามแบบกลยุทธ์โซเชียลเหรอวะลุยคือแบบเพิ่ม follower แบบลุยอะนึกออกว่าแบบทำไม่มีสาระไปมันสร้างสรรค์สังคมไปไม่แล้วปิดท้ายด้วยว่าปางขายคอร์สไงสวยเลยมาเลยค่ะ15,000เคยมีเข้ามาบ้างไหมมีอยู่แล้วไลค์รูปอะไรอย่างเงี้ยเมนรูปแล้วก็แบบคือไลค์ให้ขึ้นฟีดเขาแบบปุ๊บรัวแต่ถ้าเป็นทำอย่างนั้นอ่ะจะน่ากลัวแต่ถามว่าได้ attention ไหมได้ก็คงจะเข้ามาคุยกับกูแหละอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบเหม็นทักมาเลยเฮ้ยคุณพี่สไปร์อีกหนึ่งสาวไทยใจกล้าหาญมั่นใจว่าต้องมีประสบการณ์จีบผ่านโซเชียลเด็ดมาแชร์ให้น้องๆฟังแน่นอนหรือพี่เขาจะเป็นคนจีบก่อนวะ
มีผู้ชายมา ส่งคลิปมาอ่ะ เคยมีบ้างไหมครับที่เขาเข้ามาทางแบบโซเชียลทางไหนก็ได้ เยอะอยู่แล้ว เยอะเป็นแบบไหนบ้าง มีหมด มีแบบใจร้อน จะเอากูให้ได้วันนี้เลยไง แบบเฮ้ยทักมาเลยเพิ่งจะรับแอดสวัสดีครับแล้วยิงมาแบบใจร้อนเหลือเกินคือแบ อั บ นนี้ใน Facebook เหรอ ใช่ชื่อเชิญไม่ต้องถามเลยเนาะคือแบบไม่เข้าใจว่าจะรีบไปไหนวะ วันเนี้ยกูต้องได้ไม่ได้สักคนอย่างนี้แน่เลยอะอย่างนี้เราก็จะไม่โอเคไง ไปป้ายหน้าค่ะ ไปป้ายหน้าเลยค่ะ กับบางคนที่แบบค่อยๆมา แล้วนี่ วันนี้กดไลค์1 รูปอีกวันกด2 รูป ขยันเพียรกดไลค์แต่กดไลค์รู้ค่อนข้างชัดเหมือนกันนะ คือ ก็ ชอ ฉัน บ แหละก็คือรู้แหละว่าเขาสนใจอะไรในตัวเรา แล้วก็อยากให้เราสนใจในตัวเขาอยากกดเข้าไปดูหน่อย แต่ถามว่าได้ attention ไหมได้ แล้วเจอ direct way จีบไหม ก็มีบ้าง เป็นเวร เหมือนชวนคุยอ่ะเป็นชวนคุยอ่ะสมมติว่าเราอัพสตอรี่นี้ไปอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็แบบเฮ้ยแบบดอกไม้สวยอะซื้อที่ไหนทั้งที่แท็กไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆการชวนคุยมันก็เป็นแบบวิธีที่ดี ที่ดีกว่า ที่แบบรู้สึกว่ามันไม่แบบถ้าฉันตอบไปแล้วมันก็จะรู้สึกแบบเหมือนตอบคำถามปกติอะไรเงี้ย แต่ว่าการจะ keep conversation ให้มันแบบต่อไปเรื่อยๆ ก็คืออยู่ที่แบบว่าผู้ชายแล้วว่าแบบยังไง เขาเข้ามาแบบดีครับเนี่ยครับทักมาทักทายใช่ไหม อืม แล้วเราคุยไหม ไม่คุย ไม่ตอบเลย ขี้เกียจคุยไม่ชอบเบื่อ อืม ยกเว้นว่าหล่อยกเว้นว่าหล่อ เฮ้ยดีแต่หล่อ เฮ้ยน่ารักให้ความเป็นกันเองกับเราบ้าที่สุด เฮ้ยดี ผู้หญิงสมัยนี้คือโอเพนมาก เพราะมันง่ายมากที่คนจะแบบสามารถส่งหาเราได้นึกออกปะอย่าไปทักนู่นน่ะจัสตินบีเบอร์ก็ทักได้ เขาจะตอบคุณหรือเปล่า แต่คุณทักได้ทักไปดิทุกวัน แต่ต้องมีลิมิตนะไม่ใช่แบบว่าโอ้โหชอบคุณมากเลยครับ ไปด้วยความพอดีนะคะ ไม่ใช่แบบว่าบุกซะเหลือเกินหรือแบบว่าแสดงเจตจำนงมากๆ ผู้หญิงจะรู้สึกว่าแบบว่าเชื่อมึงโรคจิตปะวะอะไรเงี้ย อ่ะสมมติเวย์พี่หม่ำลองวิเคราะห์หน่อยครับ สมมติเขาจะทักไปแล้วเขาส่งรูปตัวเองอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าไม่เคยคุยอะไรกันมากันเลย แล้วส่งเนี้ยบล็อกไหมคือฉันไม่เคยรู้จักคุณแล้วแบบคุณอยู่ดีส่งรูปแบบอย่างเงี้ยแล้วแบบบล็อกไหม ถ่ายซิกแพคอะแล้วก็ ให้ดูอย่างเงี้ยชอบไหม เราก็จะบอกว่าต่ำนิดค่ะต่ำนิดค่ะเฮ้ยไม่ใช่พูดเล่น มีแปลกคือทักมาเราก็ไม่ตอบอีกวันก็ทักมานี่ไม่ตอบอีกวันก็ทักมาคือแบบฮัลโหลไม่ตอบ สุดท้ายเราก็หยุดไปเอง ใช่ไม่ก็เราก็บล็อกไปเองบล็อกไหม ใช่แต่ถ้าเขาไม่ตอบก็ไม่ต้องฝืนอย่างของเราอย่างเงี้ยคือเราเปิดเผยมาตลอดว่าเรามีแฟนไงลงรูปอะไรกับแฟนตลอดเราว่ามันก็เลยไม่มีผู้ชายมา ที่ แบบ เข้ามา ขนาดนั้นอืม ผู้ชายส่วนใหญ่มีจริยธรรม ใช่ ยกเป็นคนเดียวยังไม่ทันพูดเลย พอเรามีแฟนแล้วใช่ปะเราก็จะแบบไม่ไปแลกอะแต่ถ้าเราไม่มีแฟนก็อาจจะเป็นได้ว่าเพื่อนคนนั้นจะพัฒนา แต่ว่าถ้ามีแฟนแล้วก็คือคนนั้นจะแบบไม่อะไรอย่าง แต่ เงี้ย โซเชียลสามารถทำให้คนที่ไม่รู้จักเราเลย รู้จักเราได้ใช่ไหม ใช่ คือเราว่าทุกคนมันเข้าถึง สำหรับ ง่า ตัวย เรามั มันเข้าถึงเราง่าย เราเข้าถึงคนอื่นง่าย แต่การที่เราจะถูกแฉมันก็ง่ายเว้ย คือมันเลยอันตรายเหมือนกัน ถึงจะไม่มีอะไรก็แบบก็ไม่ควรเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ย ใช่ถ้าเป็นผู้หญิงแบบเราอ่ะพูดเลยว่ายากมันจะต้องผู้หญิงแบบเรามันจะต้องเจอแบบตัวจะต้องรู้จักนิสัยใจคออะไรกันนิดนึงก่อนอะไรอย่างเงี้ย เราว่ามันถ้าเกิดว่าคนเราแบบว่าเหมือนถ้าผู้หญิงจะสนใจต่ออะคือแบบมันต้องมีอะไรที่แบบมันเชื่อมกันอะนิดนึงอะเหมือนตัวเราอย่างเงี้ยเราเป็นคนชอบดูหนังแฟนเราชอบดูหนังสมัยก่อนมันมีร้านแบบร้านเช่าซีดีใช่ปะเข้าไปคุยนั้นเลยนี่เรื่องนี้เลยดูยังเรื่องนี้นะอย่างเงี้ยพอมันมีอะไรที่มันมีอะไรที่มันเชื่อมกันอะมันก็แบบอ๋อโอเคก็ทำตัวให้น่าสนใจที่บอกเข้าไปแบบเธอเราชอบเธอนะแต่จริงๆมันไม่น่าสนใจไง เอาคนที่พิชิตใจปัจจุบันเลยแล้วกัน ได้ ว่าเข้ามายังไง เขาเข้ามาหาเราในโซเชียลไหม เราอะเจอกันที่แบบกองถ่าย MV ถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบจะส่งรูปก็แอดไลน์อะไรเงี้ย เดี๋ยวส่งรูปให้เงี้ยเหรอ ใช่อะไรอย่างเงี้ยส่งรูปให้อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยมาบ้านเดี๋ยวส่งรูปให้แล้วกันเดี๋ยวเอาแอดไลน์มา แต่ในใจแบบ ไม่แต่พอคุยแล้วแบบมันก็คุยไม่หยุดเลย ก็เลยแบบก็คุยสนุกดีอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นวิธีนี้ เป็นที่มาคือแบบ ใช้ ส่ง โซ รู เชียล ป เนี่ย หลายๆคนก็คงใช้วิธีนี้แหละส่งรูป อืม ทำไมเหรอ โอ้ยตายละ ส่งให้ใครปะวะ ก็เป็นไปได้นะ วอนเหมือนกันนะ วันนี้การลุยโซเชียลแบบไหนถึงจะประสบความสำเร็จได้อะไรบ้างพี่หม่ำ หลักๆเลยก็คือตัวเราเนี่ยต้องเข้าไปหาเขาโดยที่ไม่ใช่แบบ
พุ่งเข้าหาเกินไปอ่ะดีครับชอบครับทักหาทุกวันอย่างเงี้ยเขาจะไม่ค่อยชอบ คืออย่าลุกมาก อืม โดยแบบไม่มีสาเหตุอย่าบุ่มบาม เพราะว่าเห็นทุกคนที่ผ่านมาคือเขาบอกว่าถ้าเกิดกดไลค์โดยเฉพาะแบบรูปเก่าๆเนี่ย catch attention ได้เยอะ กดไลค์รัวๆแต่สุดท้ายไม่ได้ผลจริงคือเขาอย่างน้อยเนี่ยเขาก็กดเข้ามาดูว่าเขาคือใครแบบเป็นใครอะไร อ ยั ย่าง ง ไง น้อยให้รู้ว่าเป็นใครก็ยังโอเค เออ แล้วหลังจากนั้นเราก็สานต่อ ใช่ แล้วก็สุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ ค ส รับ ไตล์มันคือสไตล์ของเราที่เขาจะเข้ามาดูแล้วแบบมันเป็นไปได้มันน่าสนใจหรือเปล่าสำหรับเขา แล้วเป็นตัวเองอ่ะไม่ใช่ว่าแบบถ่ายรูปเพื่อให้เขาชอบอย่างเงี้ย อืม มาแบบ pretend ตัวเองแล้วสุดท้ายก็ไม่ได้อยู่ดี มันก็ไม่ใช่ ต้ ตั อง ว เป็น เรา ตัวเรา อ เอยู่ ง ดีเหมือนแบบใช้ความจริงใจนำไปอ่ะ ใช่ สุดท้ายมันก็จะออกมาเองแหละนะ ก็คือ ทางไหน work สรุปแล้ว ทาง โซ ไหน เชียล ก็ไม่ เนี่ย เท่ากัน มันช่วยให้คนเราเข้ามาหากันได้เร็วขึ้นจริงๆค่อยเป็นค่อยไปนะครับทุกคน ก็เอาไปใช้กันดูครับ ดีไม่ดีเวิร์กไม่เวิร์กบอกด้วย แล้วก็สำหรับใครที่ดูรายการนี้แล้วแบบมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็แชร์ให้เราได้คอมเมนต์มารวมไปถึงว่าอยากให้เราเนี่ยหยิบเรื่องไหนขึ้นมาพูดกันก็ได้เหมือนกัน ใช่ เราจะ มีคำถามอะไรที่อยากฝากพวกเราไปถามต่อๆสาวๆทุกคนนะครับก็ถามมาได้เลย กลับมาเจอกับ Men in Blank ได้ใหม่นะครับ กับวันนี้ผมพี่หม่ำต้องไปก่อน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ช่องมีนาคมกันด้วย